สวัสดีครับผมดร.พานุเลียมานนท์ครับนี่คือเอพิโซดที่2นะครับผมจะมาคุยเรื่องของรูปแบบบทวิเคราะห์สรุปแผนที่ประยุกต์จุดแข็งจุดอ่อนทีมงานและฟังก์ชันหรือผมเรียกว่าเป็น Report Analysis of SWOT Shotgun Map Teamwork and Function ครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเชิงปฏิบัติเรียนรู้ได้ไม่จำกัดนะครับวันนี้ผมจะดูในเรื่องของการปรับประยุกต์เรียกว่าแผนที่ปรับประยุกต์นะครับในฝั่งซ้ายที่ท่านเห็นนี่จะเป็นเรื่องของที่ผมทำบทวิเคราะห์ออกมาแล้วเรียกว่า Management การเป็นฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็จะเป็นรูปของช็อตกันแมปท่านจะเห็นเฉดสีทั้งหลายนะครับที่เป็นส่วนที่อยู่ทางฝั่งที่เรียกว่าเป็น compliance นะครับแล้วท่านจะเห็นเฉดสีทางฝั่งขวาที่จะเป็นเรื่องของ dominance นะครับแล้วเป็นเรื่อง difference ในเฉดสีที่เป็น compliance เนี่ยมีบางส่วนนะครับที่เป็น steadiness ถ้าท่านดูจากรูปนี้แล้วเนี่ยในส่วนของตัว management เนี่ยที่เป็นฝ่ายบริหารเนี่ยผมเรียกตัวนี้ว่าฝ่ายบริหารจะมีความเป็นกึ่งเป็นส่วนที่ support ผมเรียกว่า back support นะครับคือหมายความว่าให้นโยบายแล้วก็ดูชัดเจนท่านจะเห็นในเรื่องของลูกศรที่มีการชี้ไปชี้มาเนี่ยก็จะถึงการปรับเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยในฝ่ายระบบการจัดการเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนทักษะนะครับเพื่อตอบโจทย์โดยเฉพาะในเรื่องของ new normal และมีเรื่อง disruptive technologies ในรูปนี้ฟันธงเลยครับชี้ชัดเลยว่าทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่เป็นจริง fact based information นโยบายจะต้องมาจากในเรื่องของการ support ของฝ่ายบริหารและในที่สำคัญที่สุดคือเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกรุ๊ปเป็นคลัสเตอร์ครับแต่ในส่วนที่เป็นบางส่วนที่เป็นเรื่องของ D type แล้วก็เป็นเรื่องของ inference เนี่ยที่เป็น dominance influence เนี่ยผมให้ไม่เต็มนะครับในส่วนฝ่ายบริหารเองก็ยังมีมุมที่ว่ายังต้องการจะต้องมีการพูดการจะต้องมีการเขาเรียกว่าปรับนโยบายเข้าไปเจาะในกลุ่มในหลายฟังก์ชันในหลายกลุ่มในหลายฝ่ายที่จะต้องทำความเข้าใจงั้นนโยบายที่ออกมาใหม่จากรูปนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่าในแง่ของเป้าหมายเนี่ยเห็นแล้วแต่ว่าคนทำงานที่จะเป็นดำเนินการ implement ให้เกิดยังต้องทำความเข้าใจกันพอสมควรตอนนี้เรามาดูระดับผู้จัดการบ้างครับว่าที่ผมขึ้นรูปนี้ให้ดูเนี่ยผู้จัดการเนี่ยก็จะมีอะไรที่เห็นฟันธงชัดเลยว่าเอาตรงๆรับนโยบายอย่างเดียวถ้านโยบายไม่ลงมาท็อปดาวมาก็อาจจะไม่ทำอะไรที่เยอะเพราะรูปนี้เห็นชัดเจนเลยในโซนนี้จะเป็น compliance กับเป็น steadiness คือเกาะกลุ่มกันแล้วก็ต้องการรับฟังนโยบายต้องการไกด์ไลน์ต้องการแนวทางต้องการคำแนะนำขณะเดียวกันในฝั่งนี้ก็จะมีความเป็นไอเยอะมากก็แสดงว่าคืออะไรครับพูดเยอะอยู่ในกลุ่มเยอะคุยกันเยอะยังขาดความเป็นผู้นำยังขาดความเป็น D type ยังไม่มีคนนำพอไปดูระดับ management ก็ยังขาดตัว D type อยู่เหมือนกันถ้ามองกันจุดนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีความใกล้เคียงกันก็คือเหมือนกับว่านโยบายก็ยังไม่ชัดเจนหรือยังไงฝ่ายผู้จัดการนี้ก็ต้องการอะไรที่แบบให้ฟันธงมาเลยข้างบนฟันธงมาเลยว่าจะต้องการทำอะไรขอไกด์ไลน์อย่างละเอียดนับ1 2 3 4 5ไม่ควรนับ1 3 5 7อย่างเงี้ยเห็นภาพชัดว่าถ้าเป็นรูปลักษณะเนี้ยอาจจะต้องในเรื่องความเร็วเนี่ยยากอาจจะต้องแบบทำสำเร็จนะฮะแต่ว่าเป้าที่วางเนี่ยถ้าตั้งสูงไปนี่อาจจะไม่ได้ถ้าตั้งกลางๆอาจจะได้แต่ถ้าเกิดตั้งแบบว่าข้างล่างบอกมาเป็น bottom up อันนี้ผมว่ายากครับงั้นทักษะที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยประเด็นตอนนี้ก็คือข้างบนก็มีประเด็นเรื่องการปรับสไตล์การทำงานทักษะส่วนเมเนเจอร์ที่เป็นระดับในการดำเนินการก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องการปรับทักษะในการเป็นท่านจะเห็นรูปที่ผมทำเฉดได้เลยตอนนี้ถ้ามาดูระดับผู้บริหารจัดการนะครับในรูปนี้ท่านจะเห็นเลยว่าเขาชัดเจนมากในเรื่องของฝั่งในการซัพพอร์ตนโยบายมีความชัดเจนมากในส่วนที่เป็นตัว dominance ก็มุ่งมั่นและฟันธงครับรูปนี้ผู้บริหารเนี่ยการจัดการเนี่ยเห็นเป้าหมายชัดเจนแล้วมุ่งมั่นด้วยว่าต้องหันให้ทุกคนทำและต้องเห็นอย่างชัดเจนตอนนี้ในฝ่ายของ Marketing เองเนี่ยก็ยังโอเคคือ Marketing โดยธรรมชาติเนี่ยเป็นการวางแผนต้องมองไปข้างหน้าถูกไหมครับรับนโยบายมาปั๊บก็ต้องวางแผนเชิงการตลาดแล้วมองไปข้างหน้ายุคนี้เป็นยุคดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเพราะฉะนั้นท่านไม่ใช่จะต้องไปนั่งออกเวนเซลส์ต้องขับรถต้องไปลักษณะเป็น physical contact แล้วเรามาเจอ new normal แบบนี้เราจะทำยังไงครับทุกอย่างต้องออนไลน์ทุกอย่างกำลังจะพูดถึงลักษณะที่เป็นคือ working from home เป็นวิดีโอคอนเฟรนซ์ marketing ต้องวางแผนและต้องชัดเจน social media ต้องเกิด disruptive behavior ต้องมีและชัดเจนแล้วดูนะครับสิ่งที่ marketing เป็นเนี่ยขาด D type dominance ก็เท่ากับว่าอะไรฮะทีม marketing เองก็ต้องบอกว่าเอายังไงแน่ข้างบนเอาไงแน่แต่ข้างบนในชัดเจนคือพูดว่า top down แล้วสั่งเลยถ้า marketing ถ้าผมเป็นผู้บริหารแล้วผมเป็น marketing อย่างนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ายู
ยูจะอยู่แค่เนี่ยมีดีแค่เนี้ยแค่จิ๊บอยู่แค่เนี้ยไม่ได้ยูต้องมุ่งมั่นกว่านี้พูดตรงๆยูต้องเกิน100ผมตั้งเป้า150คุณจะมาต่อรองผมว่าขอตัดคัดที่80หรือ90ไม่ได้คุณต้องทำให้ได้เลย150ผมยังไม่คอมโพรไมซ์นะเพราะผู้บริหารเนี่ยไปถึงอยู่ตรงนี้แล้วครับคือบอกแล้วต้องทำแล้วต้องเป็นอะไรนะฮะเรามาดูอีกต่อไปตัวอย่างหนึ่งผมเรียกตัวนี้เป็นเรื่องของผู้บริหาร management กับ sales ท่านดูให้ดีๆนะครับผมจะอ่านให้ท่านดูฝั่งที่ผู้บริหารเนี่ยเหมือนเดิมแต่มีความเป็นอะไรฮะ D type ชัดเจนแต่เซลล์นี่สิครับเห็นแล้วเขารับนโยบายมาแล้วเขาเห็นแล้วผู้บริหารต้องการนโยบายมาแล้วรู้แล้วว่าต้องทำให้เกิดกลุ่มเขามีชัดเจนในกลุ่มที่แบ่งเป็นเซลล์จะทำเรื่องของแคมป์เคียร์เขา management จะทำเป็น individual sales ความรอบรู้ทักษะมีพร้อมผมกล้าฟันธงรูปนี้เลยครับคุณสั่งมา1ผมทำ10เพราะอะไรฮะเพราะว่าผมมีความดีไทป์คุณมีเป้า100ผมทำ120คุณมีเป้า120ผมทำ140เพราะนั้นจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเห็นความต่างกันเลยว่าในส่วนของ marketing เนี่ยจะช้าแต่ส่วนของเซลล์นี่มีสปีดเรื่องความเร็วงั้นฟันธงเลยครับว่าถ้าตั้งเป้าถ้าตอนนี้เรามีภาวะวิกฤตในเรื่องของ new normal covid 19ผมบอกได้เลยว่าถ้าผมเห็นภาพรูปนี้เนี่ยผมตอบได้เลยลุยได้เลยครับเพราะทุกเห็นภาพอย่างชัดเจนก็ปรับตัวชัดเจนผู้บริหารก็ปรับตัวชัดเจนฝ่ายเซลล์ก็ปรับตัวชัดเจนเพราะฉะนั้นในข้อเสนอที่ผมมีก็คือมาทำโคชชิ่งกับผมสิครับเสีย 5,000 บาทให้ผมทำ personal coaching ให้และที่สำคัญคือท่านลงมาเลยเป็นเซลล์มีกี่คนเป็นมาร์เก็ตติ้งมีกี่คนผู้บริหารท่านกี่คนทำใบจองกับผมนะครับผมมีรีพอร์ตที่เป็น PDF ไฟล์ให้วิเคราะห์ personal coaching ให้ทุกคนเลยครับและยังนำไปหักภาษีได้ที่จ่ายได้อีก 200% coaching กับ analysis ผมเป็น coaching 50% analysis 50% นะครับรวมทั้งนี่คือลูกค้าผมทั้งหมดที่เป็นระดับเอกชนระดับภาครัฐทั้งหมดนะครับมากกว่า3-40บริษัทรวมทั้งท่านยังได้รับฟรีนะครับบทวิเคราะห์44คุณลักษณะพฤติกรรมบุคคลนะครับผมให้ทุกคนเลยมี10คนก็10คนได้ไปมี30คนก็ได้คนได้เพราะเขาจะได้ไปดูว่าจริงๆแล้วถ้าเขาตกอยู่ในกลุ่มแคตตากรีไหนเขาควรจะมีการปรับตัวได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังเอพิโซดที่2ของผมนะครับและทั้งหมดนี้นะครับมาจากการเจาะเรื่องหนังสือ23เล่มกับความเสร็จของผมนะครับดร.พานุ ลิมมานนท์ถ้าสามารถสั่งซื้อหนังสือผมได้นะครับผมมีทั้งหมดอยู่7แพ็กเกจด้วยกันแพ็กเกจที่1คือการเสริมสร้างความรู้กลยุทธ์และบริหารจัดการเชิงวิเคราะห์ครับมีทั้งหมดอยู่6เล่มแพ็กเกจที่2เป็นการเสริมสร้างความรู้กลยุทธ์บริหารจัดการเชิงวิเคราะห์และภาคปฏิบัติการเฉพาะทางคือมี6เล่มและท่านสามารถเลือก1เล่มที่เป็นเรื่องของปฏิบัติทางเฉพาะทางได้ครับแพ็กเกจที่3เป็นการเสริมสร้างความรู้ผู้ประกอบการการตลาดมีทั้งหมด13เล่มนะครับแพ็กเกจที่4เป็น Startup 1.0 Businessเริ่มต้นธุรกิจในเชิงปฏิบัติเลยครับมีทั้งหมด16เล่มแพ็กเกจที่5เป็นการพูดถึงภาพรวมทั้งหมดรวมทั้งกลยุทธ์และการบริหารจัดการนะครับเชิงวิเคราะห์และเชิงปฏิบัติมีทั้งหมด22เล่มครับแพ็กเกจที่6เป็นเรื่องของการพูดถึงในสื่อเฉพาะทางของผมที่เป็น Booklet Toolkit 2เล่มท่านเลือกได้2เล่มเลยนะครับแพ็กเกจที่7เป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ Inspiration มี Startup 1.0 การบริหารศรัทธาและการปล่อยวางถ้าสามารถสั่งซื้อหนังสือของผมทั้งหมดได้ที่โดยการสแกน QR Code แอสไซน์ในคลิกไอเดียหรือ Lazada หรือออนไลน์บุ๊กมาร์เก็ตของ thaibookfair.com นะครับในรูปแบบของ e-book ท่านก็สแกน QR Code ได้นะครับของเว็บนะครับที่เป็นโมบาย e-book ครับถ้าสามารถสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดรายละเอียดในหลักสูตรทั้งหมดของผม12หลักสูตรหรือสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดหนังสือเจาะลึกหนังสือผล23เล่มสู่ความสำเร็จหรือแม้กระทั่งสแกน QR Code เพื่อติดตามรับข่าวสารเพิ่มเติมของผมนะครับโดยการสแกน Assign ในคลิกไอเดียถ้าสามารถรับฟังผมได้ที่ดร.พานุ Podcast Startup Academy นะครับไม่ว่าจะเป็น Spotify Google Podcast Breaker และ Radio Public ครับถ้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ085-074-8585หรือ089-926-9700ท่านอีเมลมาถามผมได้นะครับที่ palinas@1 click idea หรือเข้ามาดูเว็บไซต์ผมได้ที่เว็บไซต์1clickidea.com หรือเว็บไซต์ power1idea.com ครับผมมีแฟนเพจนะครับดร.พานุ Startup Academy 1 click idea startup 1 click idea 1 click idea e-learning ถ้าสามารถติดตาม IG ผมได้ที่1 click idea หรือมาที่ blogspot ของผมนะครับ panulim dr.blogspot.com มา subscribe YouTube ของผมนะครับโดยการพิมพ์ดร.พานุ ลิมมานนท์ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมและรับฟังครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ